มันมีอะไรที่มันเป็นภัยคุกคามให้กับพยูนบ้างนะครับซึ่งสิ่งที่ทำให้พยูนเนี่ยมันหายไปย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยของตัวเองตายไหมมันก็มีตายบ้างนะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับก็มีภัยคุกคามเยอะแยะมากมายเลยครับให้กับพยูนกับหญ้าทะเลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโลกร้อนฤดูมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของขยะทะเลหรือแม้กระทั่งเครื่องมือการประมงหรือการล่าพยูนเพราะว่าพยูนเนี่ยเขาก็จะมีงาคล้ายๆกับช้างจะมีงาเล็กๆนะครับอันนี้แหละครับก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เหมือนกันเพราะว่าไอ้งาตรงเนี้ยมันก็มีค่าเหมือนกับงาช้างเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนก็จะไปตีคนก็จะไปฆ่าเพื่อไปแย่งงาของเขาเอามาขายหรือเอามาทำเป็นเครื่องรางของขลังต่อไปนะครับ